คนเหล่านี้ก็ได้รับการฝึกฝนได้รับการเรียนรู้เพื่อวันนี้ and that has taken a lot of time แล้วแน่นอนใช้เวลาเยอะกับการเรียนรู้แบบนั้น taken a lot of personal sacrifice ต้องคิดตัวอย่างมากในการที่จะศึกษาเล่าเรียน and it has not come cheaply I'm sure แล้วแน่นอนไม่ใช่เป็นการศึกษาที่ถูกๆเลย and just as it would be ridiculous for someone to study Muay Thai all of their life and not engage มันก็คงจะเหมือนกับที่พูดไปเมื่อสักครู่ว่าหลายคนฝึกซ้อมมวยไทยแต่ไม่เคยมีโอกาสที่จะขึ้นชกเหมือนบางคนที่เรียนแล้วไม่มีโอกาสที่จะจบการศึกษา It would be just as ridiculous for you to obtain a degree in higher education and not use it to further the work of the kingdom of God. แล้วยิ่งกว่านั้นอีกสำหรับบรรดาคนที่ทุ่มเทศึกษาเล่าเรียนจนมีวันนี้ในวันที่จะรับปริญญาเฉลิมฉลองแต่ไม่ได้เอาความรู้เหล่านั้นไปใช้ในแผ่นดินของพระเจ้าเลย And so today I want to encourage our graduates that have reached this next level of education. เพราะฉะนั้นในค่ำคืนวันนี้อยากจะหนุนใจที่จะพูดถึงในขั้นตอนต่อไปของการศึกษาในระดับสูงนี้ God has given you an opportunity to have new tools for work in His kingdom. พระเจ้าได้ทรงประทานสิทธิพิเศษพระเจ้าได้ประทานเครื่องมือพิเศษสำหรับท่านทั้งหลายในการที่จะใช้ในแผ่นดินของพระเจ้า And so I would like to encourage you today by looking at 1 Peter chapter 5 verses 1 through 4. แล้วข้อพระคัมภีร์ในค่ำคืนวันนี้ที่อยากจะหนุนใจผู้ที่เข้ารับปริญญาและทุกคนในค่ำคืนวันนี้อยู่ในพระธรรม1เปโตรบทที่5ข้อ1ข้อที่10 And as we look at these verses, it is Peter speaking mostly to pastors. แล้วเมื่อสังเกตดูพระคัมภีร์ตอนนี้จะเห็นว่าเปโตรได้กำลังพูดถึงคนที่ทำหน้าที่ในการเป็นศิษยาภิบาล And although that is true, it also has many truths for people that are in any type of ministry. แล้วแน่นอนว่าเมื่อเราดูพระคำของพระเจ้าเราเห็นว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คนที่อยู่ในงานรับใช้งานปฏิบัติพระเจ้าเนี่ยจะต้องกระทำที่มีความจริงหลายอย่างได้เกิดขึ้น And so as we look at this passage of Scripture, we will see the responsibilities and requirements of being a good pastor. ในการที่จะเป็นศิษยาภิบาลที่ดีเนี่ยถ้าเราดูจากพระคำตอนนี้เราจะเห็นว่ามันจะมีสองส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของความรับผิดชอบอีกส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของข้อกำหนดหรือว่าข้อเรียกร้องที่คนที่เป็นศิษยาภิบาลจะต้องมี But we will do that with the understanding there are many principles here that apply to any type of ministry. แล้วหลักการของพระคัมภีร์ตรงนี้สามารถที่จะประยุกต์ไปยังการรับใช้ทุกรูปแบบของการเป็นผู้ปฏิบัติรับใช้พระเจ้า So I will read the verses first in English, and then my brother will read them in Thai. เป็นภาษาอังกฤษแล้วผมจะเป็นคนที่อ่านในภาษาไทย So I exhort the elders among you, as a fellow elder and a witness of the sufferings of Christ, as well as a partaker in the glory that is going to be revealed. Shepherd the flock of God that is among you, exercising oversight not under compulsion, but willingly as God would have you, not for shameful gain, but eagerly, not domineering over those in your charge, but being examples to the flock. And when the chief shepherd appears, you will receive the unfading crown of glory. ในพระคัมภีร์ตอนนี้ในภาษาไทยได้กล่าวดีว่าเหตุฉะนั้นข้าพเจ้าจึงตักเตือนบรรดาผู้ใหญ่ในพวกท่านทั้งหลายในฐานะที่ข้าพเจ้าก็เป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งและเป็นพยานถึงความทุกข์ทรมานของพระคริสต์และมีส่วนที่จะรับศักดิ์ศรีที่จะมาปรากฏภายหลังจงเลี้ยงฝูงแกะของพระเจ้าที่อยู่ในความดูแลของท่านไม่ใช่ด้วยความฝืนใจแต่ด้วยความเต็มใจไม่ใช่ด้วยการเห็นแก่ทรัพย์สิ่งของที่ได้มาโดยทุจริตแต่ด้วยใจเลื่อมใสและไม่ใช่เหมือนเป็นเจ้านายที่ข่มขีผู้ที่อยู่ใต้อำนาจแต่เป็นแบบอย่างแก่ฝูงแกะนั้นและเมื่อพระผู้เลี้ยงผู้ยิ่งใหญ่จะเสด็จมาปรากฏท่านทั้งหลายจะรับศักดิ์ศรีเป็นมงกุฎที่ไม่ร่วงโรยเลย Now, you notice as we look at the verses that Peter is addressing elders and shepherds. จากพระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยเปโตรกำลังกล่าวกับผู้ปกครองของคริสตจักรในฐานะที่เป็นผู้ที่เลี้ยงดูฝูงแกะของพระเจ้า And really all he's doing there in referring either to the elders or the shepherds, he's speaking about pastors. แ
แล้วไม่ว่าในพระคัมภีร์ตอนนี้จะหมายถึงผู้ปกครองคริสตจักรหรือผู้เลี้ยงแกะแต่ทั้งสองอันก็กำลังหมายถึงคนที่ทำหน้าที่ดูแลฝ่ายจิตวิญญาณหรือว่าศิษยาภิบาลนั่นเอง And I find the reference to shepherds and sheep quite exciting as we see that in so many places in the Bible. แล้วถ้าเราดูพระคัมภีร์หลายๆตอนเราจะพบความสัมพันธ์ในรูปแบบระหว่างผู้เลี้ยงแกะกับฝูงแกะของเขาที่จะมีความเกี่ยวข้องกันอยู่หลายๆตอนในพระคัมภีร์ที่เราได้อ่านพบ That's just one of the things that God is so good at, of giving us things we can understand to get visual images of spiritual truth. แล้วภาพพจน์ระหว่างผู้เลี้ยงแกะกับฝูงแกะของเขาเนี่ยเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงให้เราได้อ่านพบเพื่อเราจะเข้าใจความหมายฝ่ายจิตวิญญาณที่พระองค์อยากจะสอนเรา One of the first things I noticed though as I looked at those verses is that Peter is identifying with the people he's writing to. แล้วเมื่อเราดูจากพระคัมภีร์ตอนนี้เราจะได้เห็นอีกชัดเจนว่าเปโตรกำลังเขียนเนื้อความตอนนี้ไปยังผู้ที่จะอ่านจดหมายของเขาในฉบับนี้ Because Peter said he was writing to them as a fellow elder. แล้วเปโตรเขียนไปถึงเขาเปโตรอ้างอีกว่าในฐานะที่เป็นเหมือนกับผู้ปกครองคริสตจักรด้วยกัน The idea is that Peter knew what he was talking about from experience. นั่นหมายความว่าเปโตรเนี่ยเข้าใจในสิ่งที่ตัวท่านเองกำลังเขียนไม่ใช่เขียนลอยๆแต่เขียนจากประสบการณ์ตรงของความเป็นผู้ปกครองเป็นผู้เลี้ยงแกะ That he had served as a pastor. เพราะว่าเปโตรเองได้ปฏิบัติรับใช้พระเจ้าในฐานะที่เป็นศิษยาภิบาลด้วย And I think for Peter he had an especially strong sense of God calling him to that particular ministry. แล้วเปโตรเนี่ยได้ตระหนักอย่างชัดเจนถึงการส่งเรียกของพระเจ้าที่มาถึงท่านและให้รับบทบาทหน้าที่ที่จบแบบนี้ But we need to always remember that this is the very word of God. แล้วแน่นอนว่านี่เป็นพระคำโดยตรงที่มาจากพระเจ้า It is much more than simply one man's experience. This is truth from the Creator God. ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ความคิดหรือว่าประสบการณ์ของใครสักคนหนึ่งแล้วเอามาแบ่งปันแต่เป็นพระคำที่พระเจ้าทรงแสดงโดยตรงผ่านทางเปโตร Now, one of the first things Peter did in speaking to the pastors is to lay out for them some of the responsibilities they had as pastors. แล้วสิ่งที่เปโตรกำลังพูดกับคนทั้งหลายที่กำลังอ่านจดหมายฉบับนี้กำลังพูดถึงสิ่งที่เป็นความรับผิดชอบเป็นข้อกำหนดสำหรับทุกคนที่กำลังทำหน้าที่ในการเป็นศิษยาภิบาล And I think this is where it may become much more personal for our graduates as you are facing upcoming ministries. แล้วแน่นอนว่าสำหรับทั้ง5ท่านที่กำลังจบการศึกษาในค่ำคืนวันนี้เนี่ยดูเหมือนว่าคำกล่าวตรงนี้จะค่อนข้างเป็นส่วนตัวของทั้ง5คนโดยเฉพาะเจาะจงเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่จะต้องไปเจอในอนาคตข้างหน้าในงานรับใช้ในความรับผิดชอบที่จะเกิดขึ้น Or I probably should say ongoing ministries. I think you are all already deeply involved. เพราะฉะนั้นอยากจะเรียกตรงนี้ว่าเป็นพันธกิจที่มันยังคงดำเนินต่อไปเพราะเป็นสิ่งที่เราเกี่ยวข้องแต่ว่าจะไม่อยู่เพียงแค่นี้จะยังคงดำเนินต่อไป And my guess is in the ministries that you have been part of already, things have not always gone very smoothly. แล้วแน่นอนงานรับใช้ที่แต่ละคนกำลังเข้าไปเกี่ยวข้องเคยเกี่ยวข้องมาแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นไปอย่างราบรื่นนะ And that certainly is one of the strong messages for the entire book of 1 Peter and somewhat 2 Peter. แล้วนั่นแหละคือเรื่องราวที่กำลังกล่าวถึงในหนังสือ1เปโตรและในหนังสือ2เปโตรที่พูดถึงงานพันธกิจที่มันเต็มไปด้วยความยุ่งยากทีเดียว Because Peter was writing to believers that were facing intense persecution. เพราะว่าเปโตรกำลังเขียนจดหมายฉบับนี้ไปถึงกลุ่มคริสเตียนที่กำลังเผชิญกับการข่มเหงอย่างหนักหนาสาหัส And one of the main responsibilities of a good pastor or someone with a pastor's heart is to prepare fellow believers to face suffering. แล้วบทบาทหน้าที่ที่สำคัญของศิษยาภิบาลก็คือการตระเตรียมสมาชิกของคริสตจักรให้พร้อมที่จะรับการข่มเหงที่จะเกิดขึ้น It is quite a dangerous thing to paint a picture for fellow believers that you simply have enough faith and your life will be easy. แล้วมันเป็นเรื่องที่ดูจะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะบอกให้กับสมาชิกทราบว่าการเป็นคริสเตียนเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
Even a surface reading of the book of 1 Peter tells us when we claim the name of Christ, we will suffer. และแม้ว่าในหนังสือ1 เปโตรเนี่ยเมื่อเราอ่านเราจะพบว่าใครก็ตามที่อ้างว่าตัวเองเป็นคริสเตียนอ้างถึงพระนามของพระเจ้าคนนั้นจะเผชิญกับการถูกข่มเหงความทุกข์ทรมาน So Peter is telling us that the good pastor helps prepare fellow believers to stand firm in the faith no matter what. แล้วเปโตรกำลังบอกกับในจดหมาย1 เปโตรกำลังเขียนไปบอกกับคนที่จะเป็นศิษยาภิบาลว่าศิษยาภิบาลที่ดีคือคนที่เตรียมธรรมิกชนเตรียมคริสเตียนที่จะยืนหยัดอย่างมั่นคงแม้ในท่ามกลางการข่มเหงความทุกข์ยากลำบาก Let's go back to that idea, the visual image Peter gave of the pastor as a shepherd. เราจะย้อนกลับไปดูภาพพจน์ที่เปโตรกำลังพูดถึงในความเป็นศิษยาภิบาลในบทบาทของผู้เลี้ยงแกะ And just as we think about a shepherd of sheep, that shepherd does many things to care for the welfare and safety of his flock. ในความสัมพันธ์ระหว่างผู้เลี้ยงแกะกับฝูงแกะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ผู้เลี้ยงแกะจะต้องเตรียมจะต้องทำจะต้องจัดการเพื่อความปกติสุขความอยู่ดีกินดีของฝูงแกะที่เขาดูแล And that's exactly what we do in ministry as church leaders, that we do so many things to help guide the welfare and safety of fellow believers. และนั่นคือสิ่งที่ศิษยาภิบาลจะกระทำในคริสตจักรในการที่จะทำหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อจะทำให้ชีวิตของพี่น้องในคริสตจักรของสมาชิกในคริสตจักรเนี่ยได้ดำรงอยู่อย่างมีความสุขอย่างเป็นปกติสุขในชีวิตฝ่ายวิญญาณ Good pastoral leaders teach. ศิษยาภิบาลที่ดีจะต้องเป็นคนที่สั่งสอนพระคำของพระเจ้า Counsel people in problems. ให้คำปรึกษาในยามที่สมาชิกมีปัญหา Leaders. นำมวลหมู่สมาชิกในการที่จะดำเนินไปในความเชื่อ Sometimes we have to discipline. และบางครั้งบางคราวอาจจะจำเป็นที่จะต้องมีการลงวินัย We have to encourage. ต้องหนุนใจต้องชูใจของสมาชิกในคริสตจักร And one thing that Peter mentioned in particular, we need to set the right example. แล้วสิ่งที่เปโตรได้พูดถึงอย่างเจาะจงในพระคัมภีร์ตอนนี้ก็คือตัวของศิษยาภิบาลเองจะต้องมีชีวิตที่เป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่าง Now, we certainly, as pastors and church leaders, are not perfect people. แต่ว่าแน่นอนเราในฐานะที่เป็นศิษยาภิบาลเป็นผู้นำคริสตจักรเราไม่ได้เป็นคนสมบูรณ์แบบ But God holds us as leaders to a much higher standard. แต่พระเจ้าทรงเรียกร้องเราพระเจ้าทรงกำหนดเราที่เราจะต้องมีมาตรฐานที่สูงกว่า Does not make us any better than anyone in our churches. แต่ก็ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องเป็นคนที่ดีกว่าในความหมายที่ว่าชอบทำกว่า So we have to be very careful of spiritual pride. เพราะฉะนั้นประเด็นที่สำคัญก็คือเราจะต้องไม่เป็นคนที่มีความรู้สึกว่าเราเป็นคนเย่อหยิ่งในฝ่ายวิญญาณเพราะว่าเราถูกตั้งไว้สูงกว่าแต่ความหมายคือมาตรฐานในการเป็นแบบอย่างที่สูงกว่า But if anyone should be leading the way of a passionate love for God, it should be our church leaders. แล้วในฐานะที่เป็นผู้นำคริสตจักรเราจะต้องนำคริสตจักรของพระเจ้าด้วยท่าทีแห่งความรักท่าทีแห่งการสำนึกในพระคุณของพระเจ้า And I especially like what Peter says in verse 2. ผมอยากจะให้ทุกคนได้สังเกตดูในข้อที่2ของ1 เปโตรบทที่ 5 He said that to shepherd the flock of God that is among you. ในข้อนี้บอกว่าจงเลี้ยงฝูงแกะของพระเจ้าที่อยู่ในความดูแลของท่าน And what I take that to mean is that Peter said for the pastors and leaders to live among the people. เนื่องจากว่าพระคัมภีร์ในภาษาไทยของเราเนี่ยตกคำหนึ่งไปก็คือคำว่าที่อยู่ท่ามกลางท่านทั้งหลายเพราะฉะนั้นความหมายของพระคัมภีร์ตอนนี้หมายความว่าในการที่จะนำฝูงแกะของพระเจ้าเนี่ยเปโตรจะต้องดำเนินชีวิตไปร่วมกับฝูงแกะของพระเจ้าด้วย And really what it comes down to is to love people with the love of Christ. นั่นหมายความว่าคนที่เป็นศิษยาภิบาลจะต้องรักคนของพระเจ้าด้วยความรักของพระเจ้า And that means that we as leaders, though we may be more educated, we may be in a higher position of authority, we need to recognize we are still
a fellow sheep under the great shepherd. แม้ว่าศิษยาภิบาลอาจจะมีสถานภาพสูงกว่าสมาชิกอาจจะมีการศึกษาสูงกว่าอาจจะมีตำแหน่งสูงกว่าแต่สิ่งที่จะต้องไม่ลืมก็คือเรายังคงเป็นพี่น้องในครอบครัวของพระเจ้าที่อยู่ภายใต้การปกครองดูแลของพระเจ้าเหมือนกัน We want to be like Jesus, and that Jesus said He came to serve, not to be served. แล้วเราจะต้องเป็นเหมือนพระเยซูที่พระองค์ตรัสว่าพระองค์เสด็จมายังโลกนี้ไม่ใช่เพื่อมารับการปรนนิบัติแต่พระองค์เสด็จมาเพื่อปรนนิบัติคนทั้งหลาย That means that we as church leaders need to show a tremendous amount of love for the people that we have the honor of shepherding. เพราะฉะนั้นศิษยาภิบาลจึงต้องแสดงความรักของพระเจ้าให้ประจักษ์ชัดในท่ามกลางฝูงแกะของพระเจ้าที่เราดูแลอยู่ And we must always remember the church does not belong to the pastor. และสิ่งที่ต้องจำไว้เสมอก็คือคริสตจักรไม่ได้เป็นของศิษยาภิบาลศิษยาภิบาลไม่ได้เป็นเจ้าของคริสตจักร The church belongs to God. เพราะว่าคริสตจักรเป็นของพระเจ้า He gives us the oversight, making us responsible for the health and welfare of the church. นอกจากนั้นพระโตยังบอกให้เราที่จะคนที่เป็นศิษยาภิบาลคอยดูแลเพื่อจะปกป้องคริสตจักรของพระเจ้า But it is His church. แต่การนั้นก็ตามถึงแม้เราจะเป็นคนที่ดูแลแต่คริสตจักรยังเป็นของพระองค์ And then just quickly, Peter mentioned a number of requirements for a good pastor. แล้วพระโตยังได้พูดถึงคุณสมบัติของการเป็นศิษยาภิบาลที่ดีไว้อีกหลายประการ He said, first of all, we need to simply serve willingly because we know God has called us. ประการที่หนึ่งเราจะต้องรับใช้พระเจ้าด้วยความเต็มใจเพราะเรารู้ว่าพระองค์ทรงเรียกเรามาที่จะทำหน้าที่ศิษยาภิบาล We don't simply do a job that is something that we're compelled or forced to do. เราไม่ได้กำลังเป็นศิษยาภิบาลเพราะว่านี่คืองานที่เราถูกบังคับให้ทำหรือต้องทำ Ministry can be very draining and difficult. แล้วแน่นอนว่างานพันธกิจงานรับใช้อาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ง่ายนะเป็นสิ่งที่ยากลำบาก But I can't think of a greater privilege than serving Jesus as one of His leaders of the church. แต่การนั้นก็ตามไม่มีงานอะไรที่จะน่าตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจเท่ากับการปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าในฐานะศิษยาภิบาล In addition to that, Peter says that we should not be serving in the church as leaders because of money. ประการที่สองสิ่งที่เป็นข้อเรียกร้องก็คือเราปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าไม่ใช่เพราะเห็นแก่เงิน Because again, our purpose in ministry is not to gather things for ourselves, but to serve the living God. เพราะว่าการปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าในคริสตจักรในฐานะศิษยาภิบาลไม่ใช่เพื่อเราจะได้อะไรสำหรับตัวเองแต่นั่นคือการปรนนิบัติรับใช้พระเจ้า And within that call, we give ourselves in service to the people. และภายใต้การทรงเรียกของพระเจ้าแบบนั้นเรายอมมอบตัวเราให้ตัวเราเองกับคนในคริสตจักรในการที่เราปรนนิบัติรับใช้เขา Which brings us to the next thing that Peter says, that our ministry should be motivated by love and service, not by power. แล้วประการที่3ที่เป็นข้อเรียกร้องก็คือการปรนนิบัติรับใช้ของเราแรงจูงใจจะต้องอยู่ที่ความรักไม่ใช่ปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าโดยการวางอำนาจโดยการใช้อำนาจในการนำคริสตจักร I think Peter probably thought of those days when Jesus taught them what the Gentile businessmen were like. อาจจะเป็นไปได้ว่าเปโตรกำลังย้อนกลับไปคิดถึงในวันที่พระเยซูสอนพวกเขาพระเยซูได้ชี้เขาเห็นว่าผู้นำของคนต่างชาติคนที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าเนี่ยเขามีท่าทีในการนำอย่างไร Because Jesus said that many of the people in the world that have the power like to use that power and hold it over the people under them. เพราะว่าคนในสังคมในแม้แต่ในยุคสมัยนั้นคนที่มีอำนาจเขาจะใช้อำนาจในการที่จะควบคุมคนให้อยู่ภายใต้อำนาจของเขา And that should not be our motivation as church leaders. แล้วในฐานะผู้นำคริสตจักรนั่นไม่ควรจะเป็นแรงจูงใจของเราในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าหรือในการทำงานรับใช้พระเจ้าที่จะใช้อำนาจแบบนั้น And again, we look to Jesus. แล้วแน่นอนเมื่อเราสิ่งที่เราจะต้องดูเป็นแบบอย่างเป็นตัวอย่างก็คือมองกลับไปที่พระเยซู Because if anyone had power, Jesus had power, but He served. เพ
ราะว่าถ้าบอกว่าใครมีอำนาจพระเยซูมีอำนาจมากกว่าแต่พระองค์ทรงใช้อำนาจของพระองค์เพื่อการปฏิบัติรับใช้ And then we come back to something we've already mentioned, but Peter emphasized it one more time. และอีกครั้งหนึ่งที่เปโตรเน้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า Set an example of genuine faith. อย่างแรกก็คือเราจะต้องเป็นแบบอย่างในความเชื่อที่แท้จริง When we stand to teach, whether it's from a pulpit or in a small classroom, anything that we are giving should come from our hearts. นั่นหมายความว่าเมื่อเราสอนไม่ว่าจะจากที่บนธรรมาสนี้หรือในห้องเรียนเล็กๆก็ตามสิ่งที่เราสอนจะต้องออกมาจากใจจริงๆของเรา Now, as a pastor, I work hard to try to present a good sermon. แล้วแน่นอนในการทรงเรียกที่มาเป็นศิษย์บาลเราจะต้องเตรียมคำเทศนาอย่างดี But I pray that God will never let me step into a pulpit if I'm simply going to be there to put on a show. แล้วสิ่งที่เราจะต้องอธิษฐานแม้ว่าเราเตรียมมาอย่างดีเราจะต้องทูลขอพระเจ้าที่เราจะไม่ใช้ธรรมะเป็นที่เราจะแสดงการโชว์ตัวเองแต่จะต้องสอนพระคำของพระเจ้า Paul said we are not here to sell the gospel. เพราะว่าอาจารย์เปาโลกล่าวอย่างนี้บอกว่าท่านไม่ได้มาเพื่อจะขายพระกิตติคุณ But we are here to present the truth of the living God that loves a lost world. เพราะว่าเราจะต้องเป็นคนที่ประกาศข่าวประเสริฐไปยังคนที่ยังอยู่ในความบาปในความมืด And Peter wrapped up those verses by pointing back toward Jesus one more time. แล้วในตอนท้ายเปโตรได้ขมวดไปยังสิ่งที่พระเยซูทรงกระทำอีกครั้งหนึ่ง That Jesus is our ultimate, our final, our best authority and example. โดยชี้กลับไปที่พระเยซูว่าพระองค์เป็นแบบอย่างพระองค์เป็นตัวอย่างของทุกสิ่งทุกอย่างรวมทั้งเป็นแบบอย่างสำหรับเราที่จะเอาอย่างพระองค์ I'm certain in your studies you have studied about some impressive servants of Christ. แล้วแน่นอนเชื่อว่านักศึกษาที่เรียนคงจะมีหลายตอนหลายเรื่องที่ประทับใจในการปฏิบัติรับใช้ของพระเยซู And many of those people have traits that are worthy of being copied. แล้วก็บางคนอาจจะอยากจะลอกเลียนแบบพระเยซู But all of us as human beings, as servants of Jesus, are prone to fail. แต่ว่าแน่นอนบางทีในความเป็นมนุษย์ของเราก็อาจจะมีโอกาสที่จะผิดพลาดล้มเหลวได้ And if you put your trust in any human being, someday you will be very disappointed. แล้วก็บางทีด้วยความเป็นมนุษย์ของเราเนี่ยแล้วเมื่อเราทำไม่ได้เราจะรู้สึกว่าผิดหวังมาก But as you fashion your ministries, look to Jesus as we read later in Hebrews that He is the author and perfecter of our faith. ดังนั้นเมื่อเรากำลังปฏิบัติรับใช้พระเจ้าในสภาวะแบบนั้นเนี่ยเราจะต้องมองกลับไปที่พระเยซูเพราะว่าพระองค์เป็นแบบอย่างของความเชื่อเป็นผู้ที่นำในความเชื่อของเราอย่างที่เราอ่านพบในพระธรรมฮีบรู Now, I have thoroughly enjoyed living in Thailand and learning about Thai culture. ส่วนตัวผมมีความสุขกับการอยู่ในประเทศไทยแล้วได้เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างเกี่ยวกับความเป็นคนไทย Our family has been in Bangkok for the last 13 years. ผมและครอบครัวอยู่ในกรุงเทพมาแล้ว13 ปี And we have some great Thai friends. มีเพื่อนคนไทยที่ดีๆหลายคน And I always am fascinated how social Thai people are. แล้วบางทีก็รู้สึกอดประหลาดใจแปลกใจไม่ได้กับรูปแบบสังคมรูปแบบความสัมพันธ์แบบไทย They just love doing things together in groups. ๆเพราะคนไทยชอบทำอะไรเป็นกลุ่มๆทำอะไรด้วยกัน Of course, when I was teaching English, I did not want them working in groups when they were taking a test. ยกตัวอย่างเช่นเมื่อผมต้องสอนภาษาอังกฤษแล้วถึงเวลาจะต้องสอบผมก็ไม่อยากให้พวกเขาทำงานกลุ่มในเวลาสอบ But